ชนท้ายเขายังไงแล้วก็ผิดแต่มันทับเราก่อนนะพ่อพายมันทำเราพวกเราเกือบตายนะนี่คุณครับมันเมินอะไรกันผมไม่เคยเรียกคุณมันเมินเลยนะผมเรียกพวกคุณทุกครั้งนะครับตกลงตามนี้แล้วค่ะพ่อพายฮัลโหลประกันเหรอคะอยู่ไหนล่ะคะได้ค่ะอีก10นาทีนะคะขอบคุณค่ะมีอะไรก็พูดมาดีกว่าพ่อพายทำแบบนี้มันอึดอัดดินเป็นบ้าไปแล้วเหรอถึงไม่ขับไล่จี้รถเขาแบบนั้นน่ะเราเป็นพ่อเป็นแม่คนแล้วนะทำไมถึงไม่คิดหน้าคิดหลังบ้างถ้าเกิดว่าเราเป็นอะไรไปอ่ะน้ำนายจะอยู่ยังไงมันจะอะไรขนาดนั้นพะพายมันก็แค่ชนท้ายไม่เป็นอะไรหรอกนะพูดเวอร์ไปเปล่าแล้วที่ดินทำแบบนั้นนะก็เพราะว่าไอ้นั่นมันมาทำให้พะพายเจ็บก่อนถูกปะโอ้นี่พะพายต้องซาบซึ้งใจเหรอที่ดินไปตามแก้แค้นให้แล้วสุดท้ายก็รถเราไปชนน่ะไปชดทำไมอ่ะไปชดทำไมพะพายดินกำลังจะสั่งสอนมันพะพายก็ไปให้ไทยมันทำไมให้มันผิดแทนที่พะพายจะอยู่เข้าข้างดินพะพายไปเข้าข้างมันเคยคิดถึงหน้าดินบ้างไหมอยากให้พะพายรักษาหน้าดินเหรอทำไมดินไม่รักษาสติตัวเองก่อนถ้าดินมีสติมากกว่านี้นะเรื่องบ้าๆแบบนี้มันก็ไม่เกิดขึ้นหรอกจะไปหาพ่ออีกใช่ไหมเอะอะทะเลาะกันแล้วไปหาพ่อไปหาพ่อทำไมไม่รู้จักคุยกันให้มันจบตรงนี้อ่ะก็เพราะว่ามันคุยไม่รู้เรื่องไงคุยไปก็เสียอารมณ์แบบนี้พี่ดินอยากคุยเขาอยากให้พะพายเข้าข้างดินก็แค่นั้นน่ะไม่ใช่ไงใช่ไงแค่นั้นเลยแต่ไงพะพายก็ถูกหมดไปหมดทุกอย่างแล้วนี่เพราะฉะนั้นพะพายไม่ต้องไปไหนหรอกเดี๋ยวดินไปเองนี่ดินเขาไม่กลับบ้านมาทั้งคืนเลยเหรอลูกเขาคงกลับบ้านแม่เขามั้งคะพ่อคะพ่อเป็นผู้ชายเหมือนเขาอ่ะพ่อคงคิดว่าอยากให้หนูพูดหวานกับเขาให้มากกว่านี้ใช่ไหมคะถ้าพ่อพูดแบบนั้นแล้วใครจะเข้าข้างหนูแล้วลูกใช่ไหมมันรู้สึกดีใช่ไหมเวลาที่มีใครอยู่ข้างเดียวกับเราแต่พ่อก็รู้ว่าหนูไม่เหมือนดินคือถ้าหนูทำผิดอ่ะหนูอยากให้บอกกับหนูตรงๆไม่ต้องมาเข้าข้างหนูหนูรับความจริงได้ค่ะเป็นสามีภรรยากันอ่ะจะมาโกรธกันด้วยเรื่องแค่นี้หนูว่ามันใช้ไม่ได้เลยอ่ะพี่ถ้ายังอยากที่จะอยู่ด้วยกันดินเขาต้องคิดให้ได้พูดอะไรแบบนั้นล่ะลูกเรื่องแค่นี้เองลูกจะไม่เข้าข้างดินก็ช่างเถอะนะแต่ถึงยังไงก็ควรจะคุยกันดีๆบางทีแค่เมียยิ้มให้ผู้ชายเราก็ลืมความโกรธไปหมดแล้วละขอแค่อย่าเงียบใส่กันนานเกินไปเพราะถ้าลูกไม่คุยกับเขาแล้วเขาไปคุยคนอื่นขึ้นมาเนี่ยมันจะยุ่งนะลูกดินไม่ใช่คนแบบนั้นหรอกค่ะพ่อก็ว่าไม่ใช่แต่เรื่องอะไรๆก็ตามอย่าประมาทเป็นดีที่สุดนะลูกขอบคุณนะคะแอป CS 3 Plus ดูสดและย้อนหลังฟรีได้ที่แรกดาวน์โหลดเลยไม่อยากพลาดละครสนุกกด Subscribe ไปไว้นะคะ